สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดทุกคนในโลกนี้ต้องการความโชคดีกันทุกคนแต่ความโชคดีของคนเราไม่เท่ากันความโชคดีที่แต่ละคนมีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือเหตุบังเอิญแต่เป็นเรื่องของบุญเก่าที่ทำมาในอดีตชาติในศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่าไม่มีคำว่าบังเอิญโลกนี้เป็นโลกของเหตุและผล คนโชคดีหรือรู้สึกว่ากำลังโชคดีหมายความว่ากรรมดีที่ได้สร้างไว้ในอดีตชาติกำลังส่งผลให้มีความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักและโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายทำให้ชีวิตมีความสุขสมหวังเป็นรางวัลที่ควรได้รับในเวลาที่เหมาะสมตามเหตุและปัจจัย เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงของกระแสบุญทำงานคือดึงจุดแต่ดึง แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาส่งผลให้เกิดแต่สิ่งที่ดีราบรื่นสมปรารถนาคนโชคร้ายหรือรู้สึกว่ากำลังโชคร้ายหมายความว่ากรรมชั่วได้สร้างไว้ในอดีตชาติกำลังส่งผลให้เป็นบทลงโทษให้เผชิญกับเรื่องทุกข์ใจเสียใจเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆนานาเกิดขึ้นตามจองล้างจองผ่านให้ไม่สิ้นสุดในเวลาที่เหมาะสมตามเหตุและปัจจัยเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงแห่งกระแสกรรมชั่วทำงานดึงดูดแต่สิ่งเลวร้ายต่างๆเข้ามาส่งผลให้เกิดแต่ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาผิดหวังเสียใจไม่ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่กำลังเผชิญอยู่เป็นผลของการกระทำของตัวเราเองเป็นผู้ลงมือกระทำเป็นผู้ตีตาประทับตาบุญตาบาปติดตัวซึ่งเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตให้เป็นไปตามแรงกรรมดีชั่วเป็นผู้ทำเองทำอย่างไรรับอย่างนั้นเพียงแต่รอเวลาและโอกาสจังหวะที่เหมาะสมที่จะสำแดงฤทธิ์ของความสุขหรือทุกข์เราสามารถสังเกตตัวเราเองอย่างง่ายๆในการใช้ชีวิตประจำวันถ้าใครมีบุญมากอุปสรรคในชีวิตประจำวันก็จะน้อยถ้าใครมีบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตประจำวันจะมีมากถ้าใครหมดบุญหมดสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่หรือเวลาแห่งการสะสมบุญหมดลงแล้วบุญและบาปเป็นตัวกำหนดทิศทางของชีวิตมนุษย์ทุกคนเหตุและปัจจัยที่จะทำให้เราโชคดีหรือโชคร้ายเหตุการสร้างกรรมดีเป็นการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาจงใจกระทำนำไปสู่ผลในอนาคตแต่ถ้าไม่มีเจตนาที่จะกระทำไม่เรียกว่ากรรมเหตุเป็นปัจจัยจำเพาะเป็นตัวก่อให้เกิดผลมีสภาวะตรงกับผลเรียงลำดับสืบทอดก่อนหลังกรรมดีการกระทำที่เกิดจากกุศลได้แก่การเสียสละเมตตาและปัญญากรรมชั่วการกระทำที่เกิดจากอกุศลกรรมได้แก่โลภโกรธหลงไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วสามารถสร้างได้3ทางคือทางกายวาจาและใจปัจจัยมีลักษณะทั่วไปเป็นเครื่องเกื้อหนุนเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดผลไม่เกี่ยวกับลำดับก่อนหลังอาจเกิดก่อนหรือเกิดหลังหรือเกิดพร้อมกันหรือแยกกันไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วเป็นไปตามกฎแห่งกรรมมนุษย์ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองตามกระบวนการของธรรมชาติที่ส่งผลตามเหตุและปัจจัยที่เราสร้างไว้ถ้าต้องการโชคดีก็สร้างกรรมดีถ้าต้องการโชคร้ายก็สร้างกรรมชั่วเพราะเราทุกคนตกเป็นทาสของกรรมดีกรรมชั่วที่เราเป็นผู้ลงมือทำเองก็ต้องเป็นคนรับผลแห่งการกระทำไม่มีใครหนีพ้นกฎอันนี้ไปได้สามีภรรยาคู่หนึ่งรับราชการด้วยกันทั้งคู่แต่อยู่คนละกระทรวงมีลูกสาว3คนภรรยาเป็นผู้หญิงที่สวยคมแบบหญิงไทยสมัยโบราณน่ารักซื่อสัตย์อดทนสูงอ่อนน้อมถ่อมตนดูภายนอกเหมือนว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอเรียบๆง่ายๆซื่อๆเซ่อๆสามีไม่ให้เกียรติเธอสามีเป็นคนเจ้าชู้มากทั้งที่ตัวเขาเองไม่ได้มีดีอะไรเลยทุกอย่างต้องอาศัยภรรยาทั้งนั้นภรรยาเป็นหลักในการดูแลครอบครัวให้เรียบร้อยเธอไม่เคย
มีปากเสียงกับสามีเลย เธอให้เกียรติสามีเธอมากในขณะที่การกระทำของสามีย้ำเกียรติภรรยาไม่ไว้หน้าเธอเลยแต่เธอก็อดทนมาตลอดจนเพื่อนๆพูดกันว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่สามีภรรยากันเลยอยู่กันได้อย่างไรกับสามีเช่นนี้สามีมีดีอยู่อย่างหนึ่งคือรักลูกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดภรรยาเป็นคนจัดการดูแลเขาว่าภรรยาของเขาจืดชืดไม่เซ็กซี่เขาจึงต้องไปแสวงหาความสุขนอกบ้านเขาหารู้ไม่ว่าภรรยาของเขาเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวและมั่นคงยามใดที่เธอตัดสินใจเด็ดขาดสามียังกลัวเธอสามีเธอขยันทำงานดีซื่อสัตย์ต่องานของตนแต่ไม่ซื่อสัตย์กับภรรยาตนเองวันหนึ่งเธอทำเซอร์ไพรส์ให้กับสามีและลูกมากทุกคนตกใจโดยเธอนำตั๋วเครื่องบินและเอกสารการสอบชิงทุนเรียนปริญญาโทฟรีที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา2 ปีพร้อมกรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า10 ล้านถ้าเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้ววางอยู่ที่ประเทศอังกฤษเธอต้องการกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของเธอคืนมาที่สามีไม่ให้เกียรติเธอและดูถูกเธอสามีตกใจมากคิดไม่ถึงว่าเธอจะตัดสินใจไปเรียนต่อที่เมืองนอกโดยไม่เคยเอ่ยปากถามปรึกษาลูกหรือสามีเลยเธอแสดงความใจเด็ดที่แน่วแน่เธอยังบอกสามีว่าระยะเวลา2 ปีเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีว่ายังต้องการกันอยู่หรือไม่สามีมีอิสระเต็มที่เขาต้องการแต่ต้องดูแลลูก3 คนเรื่องการเรียนอย่าให้เสียและตัวเธอเองก็สามารถมีอิสระเช่นกันเป็นความยุติธรรมทั้ง2 ฝ่ายว่ายังต้องการกันหรือไม่ถ้าเมื่อถึงเวลาครบ2 ปีแล้วเธอกลับมาเมืองไทยเธอก็ยินดีที่จะเซ็นใบหย่าให้กับสามีเลยแต่ถ้ายังต้องการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันสามีต้องเคารพและให้เกียรติภรรยาและลูกมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะเธอจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วสามีช็อกมากกับคำพูดของเธอไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดเช่นนี้จากปากภรรยาที่เรียบร้อยและไม่เคยพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวเธอบอกการที่เธอไปเรียนเมืองนอกเพื่ออนาคตรับราชการของเธอนับแต่นี้ไปเธอจะทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเธอเองและลูกๆเท่านั้นส่วนสามีถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาเธอก็จะหย่าทันทีเหมือนกันและเธอไม่ต้องการทนอยู่กับคนแปลกหน้าที่ไม่ให้เกียรติต่อกันสามีสามีและลูกมาส่งเธอที่สนามบินพอไปถึงประเทศอังกฤษเธอก็ไปรายงานตัวเข้าเรียนเธอขยันเรียนอย่างมากเธอจะโทรศัพท์คุยกับลูกสาว3 คนอาทิตย์ละ2 ครั้งโดยที่เธอไม่เคยถามถึงสามีเลยและไม่คุยด้วยเธอต้องการพิสูจน์ใจเธอว่ายังต้องการเขาหรือไม่แต่เธอก็ไม่ได้เปิดใจให้กับฝรั่งคนไหนเหมือนกันทั้งที่มีฝรั่งเข้ามาจีบเธอมากมายกลับกลายเป็นสามีที่โทรไปหาเธอบ่อยๆแต่เธอไม่ค่อยอยากพูดด้วยพูดพอเป็นมารยาทเท่านั้นสามีพยายามเล่าว่าเขาทำหน้าที่พ่อไปรับส่งลูกที่โรงเรียนเพราะเขาเองก็กลัวคนอื่นมาหลอกลูกสาวของเขาพอถึงเวลา2 ปีเธอเรียนจบได้รับเกียรตินิยมอันดับ1เธอโทรมาบอกลูกสาวว่าเธอจะเดินทางกลับมาเมืองไทยในวันที่เท่านี้เดือนเท่านี้ด้วยสายการบินนี้เที่ยวที่เท่านี้ถึงเมืองไทยเวลาเท่านี้เธอใจเด็ดมากไม่พูดบอกสามีเลยแต่พูดบอกผ่านลูกสาวเธอพร้อมทุกอย่างที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆจากสามีเพราะเธอเห็นคุณค่าของตัวเธอเองมากกว่าเมื่อถึงวันเดินทางกลับประเทศไทยเธอนั่งแท็กซี่ไปสนามบินอีกเพียง300 เมตรก็จะถึงสนามบินแล้วแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นรถยนต์คันอื่นเบรกแตกพุ่งมาชนแท็กซี่คันที่เธอนั่งรถทั้ง2 คันตกเหวตายทั้ง2 คันมีคนตาย4 ศพเธอเละจนจำไม่ได้แต่แค่นิ้วนางของเธอสวมแหวนทองเกี้ยงสลักชื่อสามีเธอเป็นแหวนแต่งงานเป็นเวลาตี 4มีโทรศัพท์จากต่างประเทศโทรมาหาลูกสาวให้คุยกับพ่อภาษาอังกฤษเขาคิดว่า
ฟังผิดว่าภรรยาอุบัติเหตุตายและมีกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ไว้ทั้ง4 คน คนละ2 ล้าน 5 แต่อย่างไรลูกๆก็ยังเป็นเด็กเล็กสามีเธอต้องเป็นผู้จัดการมรดกดูแลทรัพย์สินทั้งหมดจนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะจึงสามารถรับมรดกได้สามีต้องเดินทางไปเซ็นเอกสารที่ประเทศอังกฤษและรับศพกลับประเทศไทยหรือจะเผาที่อังกฤษพอไปถึงประเทศอังกฤษเขาไปดูศพของเธอเล็กจนจำไม่ได้มีแต่แหวนแต่งงาน1 วงที่สลักชื่อเขาไว้เขาร้องไห้เสียใจมากที่เขาไม่เคยดีกับเธอเลยตอนที่ยังมีชีวิตขนาดตายเธอยังมอบเงินให้เขาอีกแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกพอภรรยาตายเขากลับตัวเป็นคนดีเป็นพ่อที่ดีของลูกสาว3 คนไม่ได้มีภรรยาใหม่เขาเลิกเจ้าชู้เด็ดขาดเรียกว่าส้มหล่นที่เขาได้รับเงิน10 ล้านทั้งที่เขาไม่สมควรจะได้รับเลยเรื่องกฎแห่งกรรมมันซับซ้อนแต่มีความยุติธรรมเสมอสวัสดีค่ะ